10 สัญญาณที่บอกว่าเขาอาจเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ 1. คุณรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้เขา เขาเข้าใจในแบบที่คุณเป็น 2. บางครั้งไม่ต้องพูด แค่สบตาก็เข้าใจกันได้ทันที 3. เขาอยู่ข้างคุณเสมอ แม้วันที่ทุกอย่างพัง 4. ไม่จำเป็นต้องเหมือนทุกอย่าง แต่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันในอนาคต 5. คิดถึงเขาโดยไม่มีเหตุผล 6. เคยบังเกิญเจอกันหลายครั้งโดยไม่ได้นัดหมาย 7. คุณเป็นตัวเองได้เต็มที่เวลาอยู่กับเขา 8. ทะเลาะกันแต่ไม่เคยเลิกกันจริง 9. เขาทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ๆ 10. อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่านี่แหละบ้าน ไม่ใช่แค่คนรัก แต่คือที่พักใจของกันและกัน